วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจริง Baby Jingo นะคะวันนี้ในที่สุดเราก็มาพร้อมกับ Favorite Makeup แล้วคือจริงรู้ว่าจริงมาช้ามากฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยจริงก็เลยจะรวมทั้ง Favorite Makeup 2020แล้วก็ Favorite Makeup ที่จริงชอบใช้ช่วงต้นปีเลยก็ในคลิปนี้จริงบอกแทบจะครบทุกหมวดหมู่นะคะแล้วก็อันไหนที่แบบมีราคาแพงจริงก็มีออปชันอีกออปชันให้เลือกด้วยบอกเลยว่าไอเทมเยอะมากจริงแล้วทุกตัวที่แนะนำเนี่ยเป็นตัวที่จริงใช้แล้วชอบแล้วมันแบบดีจริงก็เลยอยากมาบอกต่อทุกคนนะคะก็ถ้าคลิปนี้ตรงอินโทรตอนนี้มันดูคุณภาพแบบไม่ได้ดีขนาดนั้นจริงต้องขอโทษด้วยเพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่อัดอยู่แล้วใกล้จะเสร็จแล้วก็คือกล้องใหญ่จริงพังจริงก็เลยต้องเอากล้องเล็กมานะคะแต่ว่าคุณภาพหลังจากนี้มันจะดีขึ้นก็เป็นว่าไม่รอช้านะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยโอเคเราจะมาเริ่มกันที่หน้าสดนะคะตอนนี้จริงแบบมีสิวขึ้นบ้างเพราะว่าเมื่อวันก่อนแบบลองโปรดักต์แล้วลบหน้าหลายรอบมากสิวก็เลยตามมานะคะแล้วก็ถ้าเป็นสภาพผิวจริงเนี่ยสภาพผิวค่อนข้างจะปกติไปทางแห้งบ้างแต่ว่าไม่ค่อยมันและโทนสีผิวจริงถ้าแบบเป็นเฉดเกาหลีงี้ก็จะอยู่ระหว่าง21กับ23นะคะคือบางที21บางแบรนด์ก็อาจจะสว่างไปนิดนึง23ก็อาจจะหมองนิดนึงแต่ว่ามันก็อยู่ประมาณนี้ในส่วนของไพรเมอร์เนี่ยปีที่แล้วไม่ได้ใช้ไพรเมอร์เท่าไหร่เลยเพราะว่าเราต้องใส่แมสกันใช่ไหมแล้วจริงรู้สึกว่าถ้าเราบำรุงผิวแล้วทากันแดดแล้วเราปิดแมสอีกอย่างเงี้ยบางทีการใช้ไพรเมอร์อาจจะแบบหนักไปสำหรับผิวก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะคะจริงจะเน้นเป็นการแบบเลือกกันแดดให้เหมาะกับสภาพผิวแล้วก็เหมาะกับฟินิชที่เราต้องการในวันนั้นซึ่งถ้าถามเนี่ยกันแดดที่จริงมีมาแนะนำก็คือจะมี3ตัวนี้อันนี้จริงจะใช้บ่อยเพราะว่ารู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื้นดีเป็นของ Kiehl's นะคะใครผิวแห้งอย่างนี้ก็ลองใช้ดูได้มันก็แบบโอเคกับผิวจริงชอบกันแดดที่เป็นเนื้อครีมแต่ว่าถ้าใครต้องการผิวโกลว์ต้องเป็นแม็กอันนี้นะคะอันนี้คือทาแล้วผิวโกลว์มากเพราะว่าเขาจะเป็นตัว tinted primer คือมันก็เป็นกันแดดด้วยเพราะว่าอันนี้มี SPF 45แล้วก็ PA 4 บวกทาไปแล้วผิวก็จะโกลว์มากๆจริงก็ใช้ไปในลุค glass skin ส่วนถ้าใครผิวมันมากแนะนำให้ใช้กันแดดอันนี้นะคะอันนี้ของ L'Oreal มันจะเป็นเนื้อแบบเจลคุมมันดีมากก็นี่นะคะเป็นกันแดดที่แนะนำสำหรับการแบบลงก่อนแต่งหน้าเพราะว่าทั้ง3ตัวนี้ไม่มีตัวไหนแบบรบกวนเมคอัพเลยอันนี้สำหรับ everyday use สำหรับคนผิวปกติไปทางผิวแห้งอันนี้สำหรับผิวโกลว์แล้วก็อันนี้คุมมันอันนี้คือผิวแห้งก็ใช้ได้นะเพราะว่าวันไหนที่จริงรู้สึกว่าวันนี้อาจจะต้องออกไปข้างนอกแล้วว่าลุยเยอะๆแล้วผิวมันอาจจะมีน้ำมันขึ้นมาได้ก็จะใช้เป็นตัวนี้มาในหมวดรองพื้นนะคะรองพื้นจริงมีมาให้ทั้งหมด5ตัวซึ่ง5ตัวนี้เนี่ยผิวสวยทั้งวันแล้วก็ไม่ดรอปจริงจะแบ่งให้เป็น3กลุ่มนะคะก็มีรองพื้นราคาสูงมากแต่ผิวสวยมากรองพื้นเคาน์เตอร์แบรนด์ราคากลางๆแล้วก็รองพื้นหลักร้อยจาก drug store เดี๋ยวจริงจะอธิบายรองพื้นทั้งหมดที่จริงมีแล้วก็ค่อยเลือกอันที่จริงจะใช้ในการทาบนหน้านะคะจริงจะพยายามสรุปให้กระชับนะคะเพราะว่าคลิปนี้มันมีหลายไอเทมมากก็น่าจะยาวมากเดี๋ยวจะเริ่มจากรองพื้น drug store ก่อนก็จะมี Maybelline Fit Me นะคะแล้วก็ L'Oreal Infallible 24 Hour Matte Cover 2 ตัวนี้เนี่ยจริงเคยพูดไปปีที่แล้วเหมือนกันแต่ว่าอันนี้คือทั้ง2เขาปรับสูตรใหม่ก็จะดีกว่าเดิมแล้วก็คุมมันกว่าเดิมสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือ Fit Me อันนี้เขาผสมแบบ clay เป็นแบบโคลนอะไรเงี้ยช่วยคุมมันดีกว่าเดิมแล้วก็ตัว L'Oreal Infallible อันนี้ก็จะเป็นแบบไม่ทำให้ผิวอุดตันความเห็นส่วนตัวจริงรู้สึกว่า Maybelline Fit Me เหมาะสำหรับ everyday use มากกว่าเพราะว่าถ้าเป็น L'Oreal Infallible อันเนี้ยคือมันคุมมันมากๆแล้วก็ให้การปกปิดแบบกริบจริงๆคือตัว Fit Me ก็ให้การปกปิดดีแล้วแต่ว่าถ้าใครต้องการแบบรองพื้นสำหรับออกงานคุมมันติดทนมากๆก็จะแนะนำเป็น Infallible นะคะเพราะว่าอันเนี้ยติดทนแบบนานมากจริงๆคือทั้ง2ตัวก็เนื้อบางเบาแล้วก็เหมาะสำหรับผิวปกติไปจนถึงผิวมันนะคะแต่ว่าผิวแห้งก็ใช้ได้เพราะว่าอย่างจริงเนี้ยผิวก็ค่อนข้างจะแห้งเวลาใช้ก็คือจะใช้ตัวนี้แล้วก็ไม่ได้ลงแป้งเยอะ finish งานผิวของ2ตัวนี้ก็จะเป็นผิวแมตต์นะคะแล้วก็เรื่องเฉดสีเนี่ย Fit Me เขาก็มีเฉดสีให้เลือกเยอะมากขึ้นแล้วก็ L'Oreal Infallible อันนี้เขาก็เพิ่งมีเฉดสีใหม่ข้อควรระวังในการเลือกรองพื้น drug store ก็คือให้ไปลองเฉดสีที่เคาน์เตอร์จริงๆนะแบบป้ายบนหน้าเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าต่อให้เขามีเฉดสีให้เลือกเยอะมากก็จริงแต่ว่าบางอันมันก็แบบเหมือนจะตรงแต่ undertone มันไม่ค่อยแมทช์ยังไงก็ไปลองสีก่อนนะคะอย่างเฉดสีที่จริงมีตอนนี้คือมันก็ไม่ถึงกับแมทช์กับสีผิวนะคะเพราะว่าอย่าง Infallible 95เนี่ยก็เข้มไปสำหรับสีผิวจริงต่อให้เขาเขียนว่าเป็นสำหรับผิวขาวแต่มันก็เข้มไปก็ถ้าตรงจริงๆน่าจะเป็นเบอร์30 Fit Me เนี่ยจริงค่อนข้างจะหาที่มันตรงกับเฉดสีผิวไม่ค่อยได้ขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเป็นตัวแป้งมันจะตรงมากๆตัวแป้งจะใช้เป็น109แต่ว่ารองพื้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเบอร์118ที่ตรงกับสีผิวมากกว่ายังไงก็แนะนำให้ทุกคนไปลอง
บนหน้าก่อนนะคะต่อมาเป็นกลุ่มรองพื้น Counter Brand ราคากลางๆนะคะเพราะว่า2ตัวนี้ราคาเท่ากัน2ตัวนี้จะบอกว่าเป็นรองพื้นที่เนื้อบางเบาแบบใช้นิ้วเกลี่ยแล้วมันก็ยังสวยมากๆก็จะมีตัว Shu Emura Unlimited Glow นะคะแล้วก็จะมี Shiseido Synchro Skin อันนี้จะเป็นสูตร Self Refreshing เป็นแบบว่า Semi Matte ทั้ง2ตัวนี้ก็จะให้งานผิวที่สวยมากๆดูเป็นธรรมชาติแต่ว่า Finish ของตัว Shu อันนี้ก็จะเป็น Glow ที่แบบโกลกระจายแสงนะคะไม่ได้เป็นโกลเมือกๆใครที่มองหารองพื้นสำหรับ everyday เป็นแบบ counter brand ที่ราคาไม่แพงเกินไป2ตัวนี้งานผิวสวยจริงๆก็แนะนำมากๆนะคะแล้วก็ทั้ง2อันนี้คือเขามีเฉดสีให้เลือกเยอะมากอย่างชูอย่างเงี้ยคือมีหลายตัวเล่มมากๆก็แนะนำให้ไปลองที่เคาน์เตอร์นะคะแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบหาเฉดสีที่แมทช์กับสีผิวได้ค่อนข้างจะตรงคือทั้ง2ตัวนี้เขาก็ไม่ได้เคลมว่าเป็นรองพื้นที่แบบคุมมันขั้นสุดถ้าใครต้องการรองพื้น counter brand ที่คุมมันขั้นสุดก็จะมี Estee Lauder Double Wear แล้วก็Bobbi Brown Skin Longwear นะคะที่จริงเคยแนะนำไปแต่2ตัวนี้ใช้แบบ everyday ได้ต่อให้ผ่านไประหว่างวันแล้วมีแบบน้ำมันออกมาบ้างคือซับหน้ามันก็กลับมาสวยผ่องเหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้เป็นคราบน่าเกลียดการปกปิดทั้ง2ก็คือ buildable นะคะมันก็ปกปิดกลางๆถ้าใครอยากให้มันปกปิดมากขึ้นก็สามารถเพิ่มเลเยอร์ได้และทั้ง2ตัวนี้ก็ไม่อุดตันนะคะแต่ยังไงไม่ว่าจะใช้รองพื้นอันไหนก็ควรล้างหน้าให้สะอาดนะคะเพราะว่าถ้าล้างไม่สะอาดจริงๆมันก็มีสิทธิ์อุดตันนี่นะคะรองพื้น counter brand ที่แนะนำมากๆฟินิชต่างกันก็แล้วแต่เลยว่าใครชอบแบบไหนส่วนเรื่องรองพื้นติดแมสไม่ติดแมสอะไรเงี้ยถ้าต้องการอันที่แบบไม่ค่อยติดแมสเลยจริงๆแบบติดแมสน้อยที่สุดก็จะเป็นตัว infallible นะคะแต่ยังไงก็ช่วงนี้ที่เรายังต้องใส่แมสเนี่ยลงรองพื้นเสร็จก็แนะนำให้เซตแป้งด้วยนะคะพอเซตแป้งเนี้ยโอกาสในการแบบติดแมสมันก็น้อยลงแล้วก็อาจจะใช้ setting spray เพิ่มไปแต่ยังไงก็ตามคือเราใส่แมสเนี่ยแมสมันก็มีการเสียดสีบนหน้าฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่รองพื้นจะติดแมสได้เป็นปกติมาในส่วนรองพื้นไฮเอนด์ที่ราคาสูงที่สุดแต่ว่างานผิวสวยแบบสวยมากๆก็คือ Tom Ford นะคะอันนี้คือตัว Traceless Soft Matte Foundation Finish ตัวนี้มันจะให้เป็น Soft Matte ที่ดูแบบสวยผ่อง perfect ตอนที่จริงลองใช้อันเนี้ยคือชอบมากงานผิวมันสวยมากๆแล้วก็พอไลฟ์ใน IG อ่ะคนถามเยอะมากว่าวันนี้งานผิวของไรเพราะว่ามันชัดเจนว่างานผิวสวยมันจะเป็น soft matte ที่แบบกระจายแสงดีผิวดูนวลส่วนในเรื่องของการแบบคุมมันอะไรเงี้ยทอมฟอร์ดเขาไม่ค่อยเคลมว่ามันคุมมันขนาดนั้นนะคะก็ถ้าใครผิวมันมากๆอาจจะลองใช้เป็น primer ที่คุมมันก่อนแล้วค่อยลงรองพื้นเหตุผลที่จริงชอบตัวนี้แบบมากๆเลยจริงเพราะรู้สึกว่าพิกเมนต์ของรองพื้นทอมฟอร์ดทุกตัวมันจะละเอียดมากๆมันให้งานผิวที่สวยมากจริงมันจะแตกต่างกับแบบแบรนด์อื่นอันนี้คือความเห็นส่วนตัวนะงานผิวคือแบบไว้ใจทอมฟอร์ดจริงๆแต่ว่าข้อเสียของทอมฟอร์ดก็คือเฉดสีเนี่ยมันเลือกยากมากทุกคนเพราะว่าอย่างอันนี้ที่จริงมีมันจะเป็น 2.5 ลิเนนใช่ไหมแต่ว่ามันก็แอบเข้มกว่าสีผิวนิดนึงแต่เดี๋ยวจริงจะใช้ตัวนี้ให้ดูอันนี้จริงก็จะใช้นิ้วปัดแล้วก็ใช้ฟองน้ำแดบๆเอานะคะก็เลยจะแนะนำฟองน้ำก่อนเพราะว่า2ตัวนี้เป็น2ตัวที่ชอบที่สุดในปัจจุบันในตอนนี้ก็จะมีตัวนี้ที่ใช้บ่อยมากๆปีที่แล้วก็คือของ Jovina นะคะของ Jovina นี้เนี่ยคือฟองน้ำมันแบบโอเคละเอียดนุ่มใช้ง่ายไม่กินรองพื้นเยอะเกินไปแล้วก็ช่วยเกลี่ยได้แบบเนียนและอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้ชอบมากก็คือของ Luna Sugar นะคะอันนี้จะเป็นรุ่น Kitten Kitty สักอย่างที่เขามีเคสให้คือที่จริงชอบอันเนี้ยเพราะว่าทรงมันพอดีมากๆจะเห็นได้ว่าทรงของ Jovina มันจะเป็นรูปไข่แล้วก็มีตัดแบบตรงตูดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าจริงๆมันคืออย่างนี้แต่ว่ามันจะตัดแบบข้างล่างไม่ก็ข้างบนแต่ของ Luna Sugar มันจะตัดอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะก็แล้วแต่ว่าใครอยากลองแบบไหนนะคะเพราะว่าจริงชอบทั้ง2ตัวนี้เลยจริงก็จะใช้เป็นรองพื้น Tom Ford นะคะอันนี้หัวเขาจะเป็นแบบหมุนตึ๊กแล้วมันจะขึ้นมาแบบนี้ซึ่งจะบอกว่าข้อแตกต่างของรองพื้น drugstore กับ high end แบบ counter brand อะไรเงี้ยส่วนใหญ่รองพื้น counter brandพิกเมนต์มันจะแน่นเราจะแบบใช้รองพื้นแค่นิดเดียวมันก็ทั่วหน้าแล้วผิวสวยแล้วแต่ drugstore เงี้ยเวลาจริงใช้จริงรู้สึกว่ามันต้องกดออกมาเยอะกว่าอันนี้ฟองน้ำของ Luna Sugar จริงก็ชุบน้ำมาเรียบร้อยแล้วมันก็พองตัวแล้วรองพื้นทอมฟอร์ดอันนี้เขาก็ให้การปกปิดแบบกลางๆนะคะถ้าใครต้องการแบบปกปิดเพิ่มก็ทาไปอีกเลเยอร์นี่นะคะอันนี้จริงทาไปเลเยอร์เดียวผิวสดก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็พอทามามันจะเป็นซอฟต์แมตต์ที่กระจายแสงแบบสวยมากๆ
เดี๋ยวลงรองพื้นแบบขวดเสร็จจริงจะแนะนำแบบคุชชั่นนะคะหลังๆเทรนด์การลงรองพื้นอะเราไม่ค่อยเลือกรองพื้นที่ให้ full coverage ขนาดนั้นเพราะว่าบางทีถ้าเราใช้ full coverage เนี่ยคือต่อให้มันให้การปกปิดดีแต่ว่าทั่วหน้าเรามันอาจจะดูแบบหนักเกินไปก็ได้ฉะนั้นเดี๋ยวนี้คือแม้แต่ makeup artist เขาก็เลือกรองพื้นที่ให้การปกปิดกลางๆแล้วค่อยใช้คอนซีลเลอร์นะคะมันจะได้งานผิวที่ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าแล้วก็เวลาลงรองพื้นก็คือค่อยๆลงทีละนิดนะคะไม่ต้องแบบโบกทีเดียวนี่นะคะงานผิวจาก Tom Ford มันก็ยังมีรอยอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวจิงจะใช้คอนซีลเลอร์ปิดก็ถ้าใครต้องการงานผิว soft matte ที่แบบราคาไม่แพงเท่า Tom Ford ก็จะเป็นตัว Shiseido นะคะอันนี้ก็งานผิวสวยเหมือนกันยังไงก็ไปลองดูได้ตอนนี้สีหน้าอาจจะดูเข้มกว่าคอนิดนึงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะใช้คอนซีลเลอร์ช่วยซึ่งคอนซีลเลอร์ที่จิงจะแนะนำเนี่ยถ้าเป็นแบบลิควิดจะมีอยู่2ตัวอันนี้คือเหมือนกับปีที่แล้วเพราะว่าจิงใช้แล้วมันก็ยังดีอยู่แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่มาเป็นลูกหลักในปีที่แล้วก็จนถึงปัจจุบันก็คือของ Shiseido นะคะอันนี้คือ Cinco Skin ทั้ง2ตัวนี้คือแบบว่าเป็นคอนซีลเลอร์ที่ให้การปกปิดดีติดทนไม่เป็นคราบคือใช้แล้วชอบทั้ง2ตัวเลยแล้วแต่ว่าคนชอบแบบไหนนะเพราะว่าคอนซีลเลอร์ของ Shiseido หัวมันก็จะเป็นแบบเดียวๆแบบนี้แล้วก็ถ้าเป็นของ Innisfree อันเนี้ยมันเป็น wide cover คือตัวแปรงมันก็จะใหญ่ๆหนาๆเลยป้ายไปแบบปืดได้ก็ดีทั้ง2ตัวนะคะแต่ว่าตัวนี้จิงเคยรีวิวไปบ่อยมากแล้วเดี๋ยวจิงจะใช้ตัวนี้ให้ดูสีที่จิงใช้ก็จะเป็นเบอร์201นะคะ Light วิธีลงคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะก็จะลงตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะมันจะเป็นการแบบช่วยลิฟต์หน้าขึ้นไปด้วยแล้วก็บริเวณอันนี้เดี๋ยวจิงจะใช้เป็น Spot Concealer ที่จิงจะแนะนำต่อไปมันเป็นคอนซีลเลอร์ที่แบบว่าเนื้อเนียนมากแล้วก็ให้การปกปิดดีอ่ะจึงชอบมากเลยปกปิดใต้ตาอย่างนี้ก็กริบแล้วจึงจะค่อยกระจายมันมาตรงหน้าแก้มนี่นะคะเราก็ทาคอนซีลเลอร์แบบลิควิดเรียบร้อยแล้วต่อมาจึงจะใช้สปอตคอนซีลเลอร์ที่ใช้บ่อยมากคนน่าจะเห็นในคลิปบ่อยมากอันนี้คือ Can Make นะคะ Color Mixing Concealer เหตุผลที่จริงชอบอันเนี้ยคือมันจะมีอยู่3ช่องแบบนี้ใช้ง่ายมากๆแล้วเขาก็จะมีแปรงมาให้แปรงก็แอบสกปรกแต่ว่าตรงข้างๆเนี้ยเขาจะมีช่องคือถ้าสมมติว่าเราต้องการ mix สีคอนซีลเลอร์เราก็สามารถ mix ด้านข้างอันนี้ได้นะคะแต่จริงก็ไม่ค่อยได้ mix เท่าไหร่จริงก็จิ้มผสมไปเลยแล้วก็อันนี้เนี่ยมันเป็นเฉดสีที่พอดีมากๆสำหรับจริงนะเพราะว่าตรงเนี้ยอย่างอันสีส้มเราสามารถเอามากลบใต้ตาได้มันเป็นการแบบ correct สีใต้ตาเพราะว่าใต้ตาคล้ำเนี่ยถ้าอยากให้มันดูเป็นสีเนื้อเราก็ต้องใช้เป็นออกโทนแซลมอนนะคะเป็นสีส้มๆหน่อยแล้วก็อันนี้เนี่ยมันจะมีทั้งโทนสว่างแล้วก็โทนเข้มหน่อยถ้าแบบกลบรอยสิวจริงก็จะใช้สีอันนี้มากกว่าแล้วก็อาจจะมีการใช้สีสว่างช่วยเบลนด์นิดนึงปกติจริงก็จะเอาแบบฟองน้ำจิ้มผสม2สีนี้แล้วก็แต้มไปบริเวณรอยสิวเลยใช้นิ้วแดบๆหลังๆจริงจะชอบใช้พวกสปอตคอนซีลเลอร์มากๆเพราะว่าบางทีเราแต่งหน้าไปอยู่ๆรองพื้นมันก็ไม่ได้ไปกลบรอยสิวอะไรเงี้ยเราก็ใช้อันนี้แต้มๆไปนะคะมันก็ให้งานผิวที่ดูกริบมากขึ้นแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติแล้วใต้ตาเนี่ยตรงไหนที่อยากปกปิดเพิ่มเติมก็ใช้ Spot Concealer แอดไปก็ได้แล้วใต้ตาจริงเนี่ยมันจะมีร่องนี้ใช่ไหมจริงก็จะชอบแต้มสีเนื้อมาปาดตรงร่องระหว่างที่รอรองพื้นและทุกอย่างเสร็จตัวจริงก็จะแนะนำคุชชั่นที่จริงชอบมากจะมีอยู่2ตัวนะคะก็คือ Tom Ford Trestless แล้วก็ Laneige นะคะ Neo Cushion แบบแมตต์ราคามันก็ต่างกันมากๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มแนะนำจาก Laneige ก่อนอันนี้จริงมีคลิปเต็มที่เคยรีวิวไป Laneige อันนี้ระหว่างแมตต์กับ Glow จริงเชียร์อันแมตต์นะคะเพราะว่าอันเนี้ยให้งานผิวที่ดูเป็นธรรมชาติเนื้อคุชชั่นบางเบามากแล้วก็แนบไปกับผิวเลยจริงๆตอนที่จริงใช้ครั้งแรกจริงลองใช้ที่เชียงใหม่ถ้าใครดูวล็อกเชียงใหม่ก็คือจริงใช้อันนี้ทั้งวล็อกเลยนะคะซึ่งสีที่จริงใช้อันนี้ก็คือ 21N มันขาวกว่าหน้านิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแนะนำมากคือให้การปกปิดโอเคที่สำคัญคือมันติดทนมากแล้วก็คุมมันได้ดีนะคะแนะนำสามารถเข้าไปดูคลิปเต็มที่จริงรีวิวได้นะเพราะว่าจริงรีวิวพวกแบบเทคโนโลยีของเขาด้วยดีมากๆส่วนคุชชั่น Tom Ford เนี่ยคืออันนี้ก็คือให้งานผิวสวยมากเหมือนกันจริงก็เคยมีคลิปรีวิวแบบเต็มๆไปเรียบร้อยแล้วมันก็คือรุ่น Trestless เนี่ยแหละถ้าเป็นแบบคุชชั่นเนี่ยมันจะเขียนว่าเป็น Satin Matte นะคะแล้วก็ถ้าเป็นแบบขวดจะเขียนว่าเป็น Soft Matte แบบคุชชั่นอันนี้มันก็จะให้งานผิวละเอียดแล้วคือมันดูแบบ
มันดูงานผิวสวยอะมันสวยมากๆมันให้การปกปิดดีมากด้วยระหว่างคุชชั่นกับแบบขวดจริงแอบรู้สึกว่าแบบคุชชั่นให้การปกปิดที่แน่นกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้พัฟคุชชั่นในการกดๆอะไรงี้ก็เป็นไปได้แต่ว่านั่นแหละอันนี้ก็คืองานผิวสวยมากในระดับหนึ่งคือราคาแพงมากแต่ว่า worth it สำหรับงานผิวสวยนี่นะคะ the best cushion ทั้ง2ตัวใครอยากใช้แบบ everyday ง่ายๆเลยจริงๆก็แนะนำเป็น Laneige นะคะเพราะว่ามันติดทนจริงๆแล้วก็ถ้าใครต้องการงานผิวสวยถ่ายรูปขึ้นComfort ถึงน้องเขาจะไม่ได้แบบว่าเด่นดังเรื่องคุมมันแต่ว่ารับรองแบบการันตีเรื่องงานผิวสวยเลยต่อมาจะเป็นหมวดของแป้งนะคะจริงก็ยังไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องการแบบเลือกแป้งขนาดนั้นแต่ว่า2ตัวนี้เป็น2ตัวที่จริงใช้บ่อยสุดแล้วก็ชอบก็คือจะมี Neutrogena Fit Me แบบตลับอันนี้นะคะแล้วก็ Innisfree No Sebum Powder อันนี้เขามีหลายรุ่นมากของจริงที่ใช้อันนี้เป็นรุ่นซากุระนะคะ Cherry Blossom ในพาร์ทของแป้งเนี่ยคือจริงอะรู้สึกว่าจริงอะไม่เก่งเรื่องการใช้แป้งแบบฝุ่นนะคะเพราะว่าบางทีจริงเกลี่ยอันเนี้ยจริงก็ยังเกลี่ยแบบไม่เก่งเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นแบบคอมแพคเนี้ยจริงใช้สะดวกกว่าในส่วนของ Innisfree No Sebum อันนี้คือมันใช้ง่ายมันสามารถเซตบนหน้าได้หรือว่าถ้าใครแบบโคนผมมันอะไรอย่างงี้ก็สามารถเอาไปปัดๆได้นะคะอันนี้เขาก็จะมีพัฟน่ารักตะมุตะมิมาแล้วก็ไซส์มันแบบพกพาสะดวกเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยใช้ได้ตั้งแต่นักเรียนยันนักศึกษายันแบบคนทำงานเลยส่วนแป้งคอมแพคที่จริงใช้บ่อยสุดก็คือ Fit Me นะคะปีที่แล้วจนถึงปีนี้จริงใช้ Fit Me อันนี้บ่อยมากอันนี้จริงจะใช้เป็นเบอร์109 Light Ivory นะคะวิธีใช้ของจริงเนี่ยคือเดี๋ยวจริงจะแชร์ให้ดูเลยละกันจริงแอบไม่ค่อยชอบพัฟของเขาเพราะว่ามันสกปรกง่ายมากเลยวิธีใช้ก็คือจะเอาพัฟเนี่ยกดไปบริเวณใต้ตานะคะเหตุผลที่จริงชอบแป้ง Fit Me อันเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ให้สีเยอะจนเกินไปคือมันไม่ใช่แบบแป้งผสมรองพื้นอะแล้วมันก็เลยไม่หนักผิวนะคะมันให้งานผิวที่ดูนวลๆกลบพวกรูขุมขนได้ดีเบลอรูขุมขนได้ดีคือต่อให้จริงใช้รองพื้นแพงแค่ไหนจริงก็ยังใช้แป้งของ Fit Me นะนี่นะคะจริงจะปกปิดแค่ใต้ตาแล้วก็พวกรูขุมขนของจริงแล้วหลังจากนั้นจริงจะใช้แบบแปรงเดี๋ยวจริงปัดแป้งเสร็จแล้วก็จะแนะนำแปรงนะคะคือถ้าใครที่แบบไม่ได้ชอบการใช้แป้งเยอะก็แนะนำให้ใช้เป็นแปรงไปตัวฟิตมีอันนี้ก็คุมมันในระดับหนึ่งนะคะสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยจริงเพราะว่าผิวแห้งเนี่ยก็ใช้แป้งปัดๆเบาๆไปเซ็ตลงพื้นส่วนผิวมันก็อาจจะใช้พัฟกดทั่วหน้าในส่วนของแปรงเมื่อกี้ที่จริงใช้ก็คือเซตของซูเปอร์มัมนะคะอันนี้คือซูเปอร์มัมชิเซนนี่เขาจะมีทั้งหมด10แท่งนะคะแล้วก็ขนนุ่มมากในบรรดาแปรงของซูเปอร์มัมทุกรุ่นที่จริงเคยใช้มาจริงว่ารุ่นนี้ดีสุดชอบสุดขนเขานุ่มจิกสีดีเบลนทุกอย่างฟุ้งๆได้สวยแล้วก็ที่จริงชอบมากๆเลยคือแปรงอันที่เป็นหัวตัดอันเนี้ยใช้กับอายแชโดว์แบบเจลที่จริงกรีดอายไลเนอร์เนี้ยมันดีมากเพราะว่าแปรงตัวอื่นที่เป็นเซตมาส่วนใหญ่พวกหัวตัดอันเนี้ยมันใช้กับเจลอายไลเนอร์แล้วไม่ค่อยเวิร์กแต่อันนี้คือดีมากๆนะคะแล้วก็อีกเซตหนึ่งที่จริงใช้บ่อยสุดปีที่แล้วก็จะเป็นของ Jovina นะคะJovinaจะมีแปรงทั้งหมด9อันนะคะแล้วก็จะมีกระเป๋าอันนี้มาให้พกพาสะดวกมากๆแล้วก็ความแตกต่างของ Jovina กับ Supermum อันเนี้ยคือ Jovina เขาจะมีแปรงที่เป็นแฟนบรัชที่เป็นปัดไฮไลท์แล้วก็เขาจะมีอันนี้ที่เป็นแบบเอาไว้ใช้กับคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ยมันจะเป็นเฟิร์มๆหน่อยทั้ง2ตัวนี้ขนนุ่มแล้วก็ใช้ดีไม่บาดหน้าจิกสีดีก็แล้วแต่ว่าใครจะแบบแต่งหน้าแบบไหนมากกว่ากันนะคะเพราะว่าส่วนตัวจริงรู้สึกว่าถ้าเป็นคนที่แต่งหน้าเต็มแต่งตาเยอะอะไรเงี้ยแนะนำของ Supermum เลยเพราะว่ามันครบจริงๆส่วน Jovina เนี่ยคือมันครบมากแต่ว่าแปรงบางอันจริงก็ไม่ได้ใช้อย่างเช่นแปรงอันนี้จริงไม่ได้ใช้ที่เป็นหัวเฟิร์มๆอันนี้นะคะแล้วก็แฟนบรัชก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ถ้าเป็นแปรงอันที่เป็นหัวตัดอันนี้ใช้กับอายไลเนอร์เจลเราไม่ค่อยเวิร์กอาจจะใช้เป็นอายแชโดว์แล้วก็กรีดเป็นซอฟต์อายไลเนอร์อะไรอย่างนี้ไปราคาก็ต่างกันนิดนึงนะคะแต่ก็แล้วแต่เลยว่าใครแบบถนัดแต่งหน้าแบบไหนมากกว่าถ้าแต่งหน้าเยอะหน่อยจริงว่าซูเปอร์มัมเวิร์กกว่าแล้วก็ถ้าต้องการแบบพกพาครบเซตอะไรอย่างนี้ก็ลองโจวีนาต่อมาจากคอนทัวร์หน้านะคะซึ่งคอนทัวร์ที่เป็น the best ทุกคนน่าจะเดาได้ถ้าใครดูคลิปแต่งหน้าจริงก็ยังใช้จองเซโมนี้อยู่นะคะคือสภาพมันแย่มากแล้วแต่จริงแบบไม่รู้จะใช้อะไรอะคืออันนี้มันดีจริงอะคือมันแบบว่าหายไปช่องนึงแล้วก็อันนี้ก็คือแตกแล้วแต่ว่ามันยังใช้ดีอยู่อะจริงก็เลยยังใช้นี้อยู่นะคะซึ่งแปรงคอนทัวร์ที่จริงชอบใช้ในคลิปแต่งหน้าต่างๆเนี่ยจริงก็ยังใช้เหมือนเดิมจริงไม่รู้ว่าจริงจะใช้บ่อยอะไรขนาดนั้นอันนี้ก็จะเป็นมอร์ฟีที่จริงซื้อมาหลายปีมากๆแล้วแต่ว่ารู้สึกว่าความยาวแท่งมันจับได้แบบสะดวกแล้วก็หัวฟูๆอะไรอย่างงี้มันก็โอเคซึ่งจริงก็จะไม่ได้แล้วว่าอันนี้คือมอร์ฟีรุ่นไหนมันเป็นหนึ่งในแปรงที่อยู่ในเซตนะคะแล้วก็อันนี้เป็นแปรงซูเปอร์มัมจำชื่อรุ่นไม่ได้เดี๋ยวจริงจะแปะไว้ให้คือถ้าเป็นแปรงรุ่นนี้เนี่ยมันก็โอเคมันก็ขนนุ่มแต่ส่วนตัวจริงจะชอบชิเซนมากกว่าก็จะแต้มสีนี้นะคะ
ตามรูทีนเดิมที่จริงชอบทำเลยแต่เดี๋ยวจริงจะพยายามหาคอนทัวร์อันใหม่ให้นะ ชอบใช้อันเนี้ยมันสะดวกเพราะว่าบางทีเวลาที่จริงแบบไม่ได้ปูดินสอเขียนคิ้วจริงก็จะเอาสีเข้มมาเป็นที่เขียนคิ้วหรือว่าเอามาใช้เป็นอายแชโดว์อะไรอย่างงี้ส่วนไฮไลท์ตรงกลางอ่ะก็คือแทบไม่แตะเลยมันเป็นไฮไลท์แบบเฉยๆอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงเดี๋ยวจริงจะแตะไฮไลท์ให้ดูแบบขำๆเพื่อใครอยากรู้ว่าไฮไลท์เขาเป็นยังไงนี่นะมันก็โอเคมันก็ไม่แย่นะคะแต่ว่าถ้าใครอยากได้งานวาวๆแบบสายฝออะไรเงี้ยอันนี้ก็พอถูถ่ายได้คอนทัวร์กรอบหน้านะคะคอนทัวร์หน้าอย่างนี้ก็แล้วแต่โครงหน้าของแต่ละคนนะคะจริงจะชอบให้มันทะแยงนี้เพื่อให้หน้ามันดูลิฟต์ขึ้นมาถึงการเขียนคิ้วนะคะดินสอเขียนคิ้วจริงจะภาพแย่หน่อยแต่ว่ามี2ตัวมาแนะนำอันนี้ก็จะเป็น COS Looks นะคะอยู่ในปีที่แล้วเหมือนกันเพราะว่ามันยังใช้ดีอยู่อันนี้คือ COS Looks Slim Brow สี Deep Brown ที่ใช้บ่อยสุดแล้วก็อีกตัวที่เพิ่งค้นพบว่ามันดีก็คือ Maybelline Define and Blend ถ้าจำไม่ผิดนะคะอันนี้เป็นสี Natural Brown 2 ตัวนี้มันจะต่างกันที่หัวนะคะถ้าเป็น COS Looks เนี่ยหัวมันจะเป็นแบบแท่งๆอย่างนี้ตรงๆเลยแล้วก็ถ้าเป็นของ Maybelline มันจะเป็นหัวแบบตัดก็แล้วแต่ว่าใครอยากใช้แบบไหนแต่ว่ามันเขียนง่ายทั้ง2ตัวสีชัดทั้ง2ตัวแล้วก็ติดทนแล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำมาสคาร่าคิ้วเลยจริงมีอยู่3ตัวที่จะมาแนะนำนะคะอันนี้เป็นของ Benefit ตัวนี้เป็นมาสคาร่าแบบใสปัดขนคิ้วแล้วตั้งสวยทั้งวันนะคะแล้วก็ถ้าใครเป็นคนที่ทำสีผมต้องการแบบทำให้สีคิ้วมันดูอ่อนลงมี2ตัวนี้จะมาแนะนำก็คืออันนี้ Kiss Me Heavy Rotation ตัวนี้ก็ใช้บ่อยมากและอีกตัวที่เพิ่งค้นพบว่าดีก็คือ Can Make นะคะอันนี้ชื่อว่า Color Change Eyebrow ความแตกต่างระหว่าง2ตัวนี้ก็คือถ้าเป็นของ Kiss Me Heavy Rotation อะมันจะเป็นสีที่แบบเหมือนเป็นการย้อมขนคิ้วอะมันจะดูแมตต์ๆหน่อยแต่ว่าถ้าเป็น Can Make อันเนี้ยเนื้อมันค่อนข้างจะเหมือนเจลอะมันเป็นเจลที่มีสีอะบางคนที่ทำสีผมอาจจะไม่ได้ชอบมาสคาร่าคิ้วที่มันเปลี่ยนสีแล้วดูแบบชัดเกินไปก็อาจจะเลือกเป็น Can Make ได้นะคะเพราะว่าอย่างจริงเนี้ยถ้าแต่งลุคธรรมชาติจริงๆแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยบางทีจริงรู้สึกว่ามันอาจจะดูไม่เป็นธรรมชาติขนาดนั้นแล้วก็ถ้าใช้แบบใสบางทีสีผมเรามันอ่อนหน่อยแล้วคิ้วเข้มอะไรเงี้ยมันก็ปัดแล้วก็สีขนคิ้วมันยังดูเข้มอยู่ก็จะใช้เป็นตัว Can Make อันนี้นะคะเพราะว่าเนื้อมันเป็นเจลๆคล้ายๆ Benefit แต่แค่มีสีซึ่งสีของ Kiss Me ที่จริงใช้บ่อยสุดคือเบอร์ 03 นะคะส่วน Can Make อันนี้เป็นสีเบอร์ 6 แล้วก็เกือบลืมตัวนี้เลยอันนี้ก็เป็นอีกตัวที่จริงใช้บ่อยมากนะคะก็คือ Perfect Diary นะคะอันนี้คือจริงใช้แบบคุ้มมากจริงจริงก็ไม่แน่ใจว่าเขายังมีขายอยู่หรือเปล่าแต่ว่าอันนี้เป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นที่เวิร์กมากคือมันเป็นขนาดที่พอดีมีสีครบแล้วก็อันนี้มีแปรงให้2อันแต่ก็จะเป็นแปรงแบบมินินะคะซึ่งอันเนี้ยจริงใช้ทั้งเขียนคิ้วแล้วก็ใช้พวกวาดแบบ accurate side ถุงใต้ตาได้มันเวิร์กมากๆแล้วสีก็ติดทนแถมมีกระจกอย่างนี้ให้ด้วยจริงชอบนะจริงชอบมากเลยแหละก็สำหรับงานคิ้วนะคะถ้าเป็นตัว Benefit กับ Heavy Rotation จริงใช้บ่อยมากแล้วเดี๋ยวจริงจะใช้ Can Make ให้ดูอย่างที่จริงทำในคลิปแต่งหน้าบ่อยๆก็คือจริงจะปัดขนคิ้วก่อนจะเห็นได้ว่าคือมันจะไม่ได้ย้อมคิ้วให้ดูแบบเป็นสีทองชัดเลยแต่ว่ามันจะเป็นเจลที่แบบเรียงขนคิ้วให้สวยแล้วก็มีสีเบาๆมันแบบไม่ได้ดูหนักคิ้วจนเกินไปนะคะถ้าใครเคยใช้มาสคาร่าคิ้วของ Anastasia จะพอเข้าใจว่าเนื้อมาสคาร่าคิ้วที่เป็นสีแบบเจลมันก็จะประมาณเนี้ยมันจะไม่ได้ย้อมคิ้วให้ดูหนาๆดูเป็นแบบก้อนๆแต่ถ้าแบบคิ้วไอดอลอะไรเงี้ยที่เขาทำสีผมกันอ่อนๆส่วนใหญ่ช่างแต่งหน้าก็จะใช้ heavy rotation นี่นะคะเห็นไหมว่ามันดูเป็นธรรมชาติกว่าแล้วเดี๋ยวจริงจะใช้ของ COS Looks นะคะในการเติมขนคิ้วนี่นะคะงานคิ้วต่อมาเป็นอายแชโดว์นะคะถ้าเป็นพาเลตจริงจะมีอยู่3อันที่ใช้แล้วชอบก็คือนี่นะคะเดี๋ยวแนะนำตัวที่แพงสุดก่อน Comfort อันเนี้ยมันเป็นงานตาที่แบบคุณหนูมากโทนสีมันสวยอันนี้ของจริงจะเป็นเบอร์ 31 นะคะ Suicidal มันแต่งมาแล้วดูแพงอะพูดไม่ถูกจริงแต่ว่าราคาก็อาจจะสูงไปแต่ก็นี่เป็นหนึ่งในออปชันที่จริงว่ามันดีมันแบบเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้แต่งงานตาเยอะแต่ต้องการงานตาที่ดูแบบ
แพงดูคุณหนูก็คือ Tom Ford นะคะแต่ถ้าใครเป็นประเภทที่ชอบแต่งตาเยอะแต่งแบบกลิตเตอร์บ้างก็จะมี2ตัวนี้แนะนำนะคะเพราะว่างานตาเกาหลีคือ the best ที่จริงใช้บ่อยสุดปีที่แล้วก็คือ Moonshot นะคะอันนี้คือจริงไม่แน่ใจว่าเขายังขายอยู่ไหมแต่ว่าจริงอะชอบมากเพราะว่าตอนที่ลองแต่งลุคโรเซ่ครั้งแรกอะคือโทนสีทุกอย่างมันเพอร์เฟกต์มากมันมีทั้งออกแนวส้มๆแล้วก็ชมพูเลยแล้วมันนัวมากๆกลิตเตอร์ก็ดูน่ารักตั้งแต่ที่ลองแต่งลุคโรเซ่ก็คือใช้อันนี้มาบ่อยมากคิดไม่ออกก็คือจะใช้อันนี้นะคะอันนี้ก็คือ Moonshot Rêve de Paris โทนสีดีมากแล้วก็อีกตัวที่ชอบนะคะก็คือ Etude อันนี้ Etude เขามี eyeshadow เยอะมากแต่ว่าในบรรดา eyeshadow palette ของเขาที่เป็น Pale Color Eyes เนี่ยสี Moody Romance อันเนี้ยสวยสุดแล้วมันจะเป็นชมพูนัวๆนะคะแล้วก็จะมีกลิตเตอร์นิดหน่อยด้วยก็แล้วแต่เลยว่าใครจะชอบแต่งโทนไหนแต่ว่าสำหรับจริงเนี่ยโทนนี้ดีสุดแต่เนื่องจากคลิปนี้เราจะใช้อันที่เราชอบที่สุดก็จะใช้ของ Moonshot จริงก็ไม่แน่ใจว่าจริงจะแต่งตาออกมาเหมือนลุค No Filter Makeup ไหมแต่ว่าชอบก็จะเอาสีอ่อนอันนี้ลงทั่วเปลือกตาก่อนนะคะเหตุผลอีกอันนึงที่จริงชอบก็คืออันเนี้ยโทนสีอ่อนๆของเขาอะมันแบบมันก็ยังเห็นสีชัดอะเห็นไหมเนี่ยสีสวยด้วยโทนสีอย่างเงี้ยคือเป็นโทนสีกันตายจริงมากเนี่ยคือเขาจะแบ่งว่าถ้าต้องการชมพูตุ่นคือบล็อกนี้นะคะแล้วก็ถ้าต้องการแบบออกส้มๆหน่อยก็จะเป็นบล็อกนี้เราไปโทนชมพูดีกว่าเดี๋ยวจะลงสีนี้โทนชมพูเขาก็จะเป็นชมพูตุ่นแบบเหมือนโทนแบบแห้งๆอะพูดไม่ถูกมันสวยมากๆจะแต้มสีนี้ลงชิดโคนขนตาอันนี้คือการแต่งฟรีสไตล์นะคะจริงไม่ได้มีลุคในหัว อันนี้คือแต่งแบบทดลองสีให้ดูแล้วก็จะใช้กลิตเตอร์เป็นสีนี้นะคะลงบริเวณกลางตาไม่ใช่กลิตเตอร์สีออกแบบชิมเมอร์มันจะไม่ได้แบบสะพรึงเกินไปดูกระจายแสงสวยๆเดี๋ยวกลิตเตอร์เราจะแนะนำต่อไปเราจะใช้สีนี้ลงหัวตาลงหัวตานิดนึงนะคะอันนี้คือสีเข้มสุดเมื่อกี้ต่อมาจะแนะนำกลิตเตอร์นะคะซึ่งกลิตเตอร์เนี่ยมี2ตัวที่เหมือนของปีที่แล้วเพราะมันยังดีมากเหมือนเดิมนี่นะคะอันนี้ก็จะมี 3C Eye Switch Innisfree นะคะอันนี้เป็นกลิตเตอร์แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอันใหม่นะคะที่คนพบว่ามันดีก็คือ Lily by Red อันนี้ชื่อว่า Glitter Zone เบอร์ 12ตัวนี้จริงซื้อมาตอนไปเกาหลีนะคะแล้วมันโซลเอาท์หลายที่มากเดี๋ยวจริงจะเปรียบเทียบกลิตเตอร์ให้ดูคือถ้าเป็นตัว 3CE อันนี้เนี่ยมันจะเป็นกลิตเตอร์เม็ดใหญ่แล้วก็เห็นชัดตาวิงวิงสวยเลยแต่ว่าเมคอัพอาร์ติสต์อะไรเงี้ยใช้ให้ไอดอลนะคะถ้าเป็น Innisfree เนี่ย Innisfree มันจะเป็นกลิตเตอร์แบบละเอียดทาไปแล้วตาวิ่งวับสวยๆส่วนกลิตเตอร์โซนอันนี้เนี่ยมันจะเม็ดใหญ่กว่า GCE นะคะคือถ้าใครต้องการงานตาที่แบบเห็นในระยะ50 เมตรก็กลิตเตอร์โซนเดี๋ยวจริงจะใช้ของ Innisfree ใต้ตานะคะแต้มแค่นิดเดียวมันก็เปรี้ยงแล้วใครมีกลิตเตอร์แบรนด์ไหนแนะนำก็บอกจริงได้นะเวลาใช้ของ Innisfree อันนี้ที่ไรคนจะถามตลอดว่ากลิตเตอร์ใต้ตาของอะไรคะมันวิงมากเลยเดี๋ยวก่อนจะทากลิตเตอร์ข้างบนจริงจะติดตา2 ชั้นก่อนนะคะตา2 ชั้นเนี่ยถ้าอันที่เนียนที่สุดแล้วจริงใช้บ่อยสุดก็คือ Hello Eye Tape เวอร์ชัน Mesh Tab นะคะ Mesh Tab อันนี้มันจะเป็นตาข่ายที่เราเอาน้ำแตะๆแล้วก็แปะบนตาได้เลยคือเขาจะมีกาวในตัวแต่เขาจะมีตาข่ายรุ่นอื่นที่เป็นแบบว่าให้เราทากาวเองก็มีนะคะแล้วแต่ว่าใครสะดวกแบบไหนเพราะว่ายังมีคนที่ชอบใช้แบบทากาวเองเหมือนกันแต่จริงอ่ะชอบใช้อันนี้สุดส่วนแบบเทปที่จริงใช้บ่อยแล้วจริงใช้หมดไปแล้วจริงทิ้งไปแล้วก็คือของ Hello Eye Tape นะคะเดี๋ยวจริงจะขึ้นรูปให้อันนี้ก็โอเคเหมือนกันจริงจะชอบแบบทาอายแชโดว์ไปในแบบระดับหนึ่งแล้วก็แปะทับไปนะคะซึ่งถ้าสมมติว่าเราแบบ mess up เราต้องแปะใหม่มันก็อายแชโดว์มันก็หลุดเหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่าแต่งตาอ่อนๆหรือว่าไม่แต่งตาเลยแล้วติดอันนั้นเนี่ยมันเนียนมากถ้าเป็น mesh tab จริงจะใช้เป็นไซส์ M นะคะแต่ว่าถ้าเป็นแบบเทปจริงจะใช้ไซส์ L จริงเคยมีรีวิวติดตา2 ชั้นไปอยู่ในคลิป Autumn Makeup นะคะเดี๋ยวจริงจะแปะลิงก์ไว้ให้ปกติเขาก็จะมีแบบเครื่องมืออะไรของเขาให้เนี่ยแต่จริงก็จะใช้นิ้วเนี่ยแหละแล้วก็ด้วยความที่ขี้เกียจเอาน้ำมาแตะจริงก็จะใช้เป็น setting spray ชิดๆเบาๆเวลาใช้แบบตะข่ายที่มีกาวในตัวไม่ต้องให้มันแบบว่าชุ่มน้ำไปนะคะไม่งั้นมันจะไม่ติดดีจริงก็จะแปะไปเลย
ผลที่แปะหลังจากที่ทาอายแชโดว์ไปเพราะว่ามันจะกลืนกับสีอายแชโดว์ได้เราสามารถแต้มสีอายแชโดว์เพิ่มแต่ว่าถ้าสมมติเราแปะไปก่อนที่ทาอายแชโดว์เนี่ยคือบางทีเราใช้แปรงแต้มอายแชโดว์ระบายไปมันก็จะไปโดนเทปอันนี้แล้วมันก็จะหลุดได้นี่นะคะเสร็จแล้วจะลงกลิตเตอร์ให้ดูนะคะเดี๋ยวจริงจะใช้ 3CE ให้ดูก่อนเพราะว่าเม็ดมันเล็กกว่ากลิตเตอร์โซนจริงก็จะค่อยๆแต้มไปจริงๆมันก็คล้ายกันนะแล้วแต่ว่าใครจะชอบกลิตเตอร์เม็ดใหญ่เล็กแค่ไหนใช้ใต้ตาก็สวยอันเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวจริงจะใช้กลิตเตอร์โซนให้ดูกลิตเตอร์โซนมันเป็นแบบหลอดเราก็จะบีบออกมาแล้วก็ค่อยๆแตะไปตอนนี้ตาจริงก็คือวิ่งถึงโลกหน้าแล้วเดี๋ยวจริงจะขอกรีดอายไลเนอร์ก่อนแล้วแนะนำตัวอื่นที่ชอบนะคะอันนี้คือ MAC Pro Long Wear Fluid Line C Black Track ไม่ใช่ Backpack แต่เป็น Black Track จริงๆก็จะใช้กับแปรง Supermom อันนี้นะคะจะเห็นได้ว่าจริงใช้บ่อยมากระบายโคนขนตาไปคือถ้าเป็นคนที่ชั้นตาไม่ได้หนาก็แนะนำให้แบบว่าถมโคนขนตาไปนะคะแล้วค่อยลากเส้นเพิ่มอันนี้มันก็แบบเขียนง่ายแล้วก็ติดทนแล้วสีมันก็ชัดด้วยสำหรับอายไลเนอร์เนี่ยจริงมีมาแนะนำเยอะมากนะคะถ้าเป็นแบบเจลที่จริงใช้บ่อยสุดก็จะเป็น MAC ตัว Pro Long Wear Fluid Line ที่จริงใช้เมื่อกี้แล้วก็ถ้าเป็นแบบปากกาที่จริงชอบที่สุดเนี่ยคืออันนี้มันราคาก็แพงกว่าเพื่อนแต่ว่ามันดีมากจริงก็คือ Kat Von D Tattoo Liner นะคะเขาก็จะมีทั้งสีดำแล้วก็สีน้ำตาลจริงมีทั้ง2สีเลยติดทนมากอันนี้จริงเคยพยายามลองใช้เพื่อแบบว่าวาดกระใช่ปะแต่พอแต้มไปปุ๊บแล้วก็จะแดบแต้มจุดอื่นอะคือมันแห้งแล้วติดทนมากจริงๆแนะนำถ้าแบบดินสอเนี่ยจริงจะมีทั้งหมด3แบรนด์อันที่ชอบที่สุดจะเป็นของ Lily by Red นะคะอันนี้หัวเขาเล็กมากแล้วก็จริงๆมีหลายสีให้เลือกที่จริงมีก็จะเป็นสีดำแล้วก็สีน้ำตาล Caramel Brown นะคะอันนี้หัวเขาแค่2มิลลิเมตรเล็กมากเขียนง่ายมากแล้วก็ติดทนแต่ถ้าใครต้องการอายไลเนอร์ที่แบบหลากสีสันจริงๆแล้วติดทนก็แนะนำเป็นของ Etude นะคะอันนี้คือ Play 101จริงก็จะมีสีเบอร์24 26แล้วก็29อันนี้ดีมากๆนะคะถ้าใครต้องการอายไลเนอร์แบบสีคือเขาก็มีแบบสีธรรมชาติด้วยคือมันมีหลายเบอร์มากจริงอันนี้จริงซื้อจากเกาหลีแต่คิดว่าที่ไทยก็น่าจะมีเหมือนกันแล้วก็ถ้าเป็นแบรนด์ไทยก็แนะนำของเมลินดานะคะคือของเมลินดาเนี่ยมันเขียนง่ายเนื้อเขาแบบลื่นแต่ว่าหัวก็จะไม่ได้เล็กเท่า Lily by Red ถ้าใครใช้แล้วต้องการอายไลเนอร์เฉียวๆก็สามารถใช้คอตตอนบัดแบบว่าแต่งๆปาดๆได้เดี๋ยวจริงจะใช้ Lily by Red สี Caramel Brown เขียนตรงขอบตาล่างให้ดูไม่รู้ว่าสีมันจะชัดไหมเพราะจริงๆอันนี้คือน้ำตาลอ่อนหน่อยของ Lily by Red ดีหลายๆอันแล้วเผื่อใครอยากเห็นสีสันจริงก็จะใช้ของ Etude สีเบอร์29ให้จริงไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็มีไว้เผื่อเราต้องแต่งลุคแฟนซีนี่นะเห็นไหมมันน่ารักมากเลยอะคือของ Etude มันแบบเนื้อลื่นแล้วก็สีชัดมากนะคะแนะนำมากๆแล้วจริงจะดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะที่ดัดขนตาก็ยังใช้ชูเอมูระอันเดิมใช้มาหลายปีมากๆเลยอะแต่ว่าไม่ค่อยซีเรียสกับที่ดัดขนตาเท่าไหร่เพราะว่าจริงใช้อันนี้แล้วมันลงตัวก็เลยใช้เรื่อยๆจริงก็มีคลิปสอนดัดขนตาปัดขนตานะคะยังไงเดี๋ยวจริงแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเหมือนเดิมมาสคาร่าโปรดก็จะมีอยู่2ตัวนี้นะคะถ้าใครถามว่าแล้ว Kiss Me ไม่ดีเหรอคะ Kiss Me ดีมากค่ะแต่ว่าปีที่แล้วจริงไม่ค่อยได้ใช้แต่ถ้าใครจะซื้อ Kiss Me ก็ซื้อเลยส่วน2ตัวนี้ปีที่แล้วจนถึงปีนี้ใช้เยอะสุดมันดีมากๆอันนี้จะเป็น Can Make Quick Lash Curler Long Mascara นะคะแล้วก็อันนี้จะเป็น Maybelline The Falsies Lash Lift ทั้ง2ตัวนี้ปัดแล้วขนตาสวยงอนเด้งทั้งวันนะคะแล้วก็เรียงเส้นดีมากแต่ว่าถ้าใครต้องการที่มันติดทนมากจริงๆแนะนำเป็น Can Make นะคะเพราะว่าตัว Lash Lift อันเนี้ยถ้าผ่านไปประมาณ7ชั่วโมง8ชั่วโมงจริงก็มีแพนด้าใต้ตาบ้างแล้วข้อแตกต่างอีกอันนึงก็คือ Can Make จะมีสีน้ำตาลด้วยนะคะก็แล้วแต่เลยว่าใครอยากได้อันไหนเพราะว่ามันดีทั้ง2อันจริงก็จะปัด Can Make สีดำให้ดูนะคะนี่ แล้วก็
จะขอแต่งมันนิดนึงขนตาสวยมากแล้วก็จะปัดขนตาล่างด้วยนี่นะคะ before after ขนตามันแบบเรียงเส้นสวยมากจริงแล้วเดี๋ยวจริงจะเปรียบเทียบด้วยการปัด lash lift อีกข้างนะคะคือ lash lift เนี่ยขนตามันสวยมากก็จริงแต่แค่มันไม่ได้ติดทนเท่า Can Make แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ติดทนเลยนะคืออันนี้มันก็ waterproof แต่แค่แบบจริงเป็นคนที่ยิ้มตาหยีไงมันก็เลยจะแพนด้าง่ายกว่านี่นะคะขนตาสวยจังแล้วก็หัวมันจะไม่เหมือนกันเพราะว่า lash lift หัวมันจะใหญ่กว่าปัดขนตาล่างยากกว่านิดนึงสำหรับจริงนี่นะคะขนตาสวยทั้ง2 อันเลยแล้วเดี๋ยวจริงจะใช้พาเลตอิทูดี้อันนี้นะคะจริงจะปัดสีนี้นิดนึงเผื่อใครอยากรู้ว่าสีเขาเป็นยังไงจริงๆสีมันก็เป็นชมพูตุ่นคล้ายๆมูนช็อตนะแต่ว่ามันจะมีความส้มกว่านิดนึงเสร็จแล้วจริงจะใช้ Perfect Diary อันนี้วาด Accurate Sign นิดหนึ่งแล้วคือแปรงเขาอะมี2 อันแต่มีสีหัวเลิศมากจริงก็จะใช้2 สีนี้ผสมกันต่อมาในหมวด blush นะคะ blush จริงมีอยู่4 แบรนด์มาแนะนำจะเริ่มจากอันที่เป็นพาเลตก่อนถ้าเป็นพาเลตก็จะแนะนำเป็นของ For You Too นะคะอันนี้คือมันใช้ได้หลายสีแนะนำเป็น Coral Palette เพราะว่ามันมีทั้งชมพูส้มแดงออกแบบว่าส้มตุ่นอะไรอย่างงี้ก็มีสามารถ create ได้หลายลุคนะคะอันนี้ก็เป็นพาเลตที่คุ้มค่าแต่สำหรับปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ยจริงจะใช้เป็น Single Blush บ่อยสุดนะคะตัวแรกที่จะแนะนำก็คือ Clinique นะคะอันนี้จะเป็น Chic Pop สีเบอร์5 Nude Pop อันนี้เมคอัพอาร์ติสต์เกาหลีก็ใช้กันเยอะมากนะคะเพราะว่ามันเป็นโทนสีที่แบบนิวทรัลแล้วก็ปัดแล้วดูเป็นธรรมชาติส่วนตัวจริงก็ชอบสีนี้มากๆเหมือนกันตอนแรกที่ลองใช้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมสีมันไม่ค่อยออกเลยแต่ว่าจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ต้องการบลัชที่ปัดแล้วมันเป็นปื้ดมาทีเดียวเป็นสีชัดทีเดียวเราอาจจะต้องการบลัชที่มันค่อยๆบิวได้นะคะคลินิกอันนี้ก็เป็นอันที่แนะนำส่วนอีกตัวที่ชอบมากอันนี้คือชอบแบบชอบทุกสีเลยก็คือ MAC นะคะอันนี้คือ MAC Glow Play Blush อันนี้จะเป็นสี Cheer Up จริงว่าจะไปซื้อสีอื่นอยู่คือจริงมีแค่ Cheer Up กับอีกอันนึงเป็น Groovy มั้ง Groovy จะสีเข้มไปอันนี้ก็จะเป็นสีที่ค่อนข้างจะน่ารักมากนะคะและที่จริงชอบคือเนื้อเขาตรงเนี้ยมันเป็นบุ๋มๆเราสามารถใช้กับนิ้วก็ได้หรือว่าแปรงก็ใช้ได้เหมือนกันสีชัดมากติดทนคือถ้าใครไม่ชอบครีมบัชที่มันแบบเกลี่ยยากอะไรเงี้ยลองตัวนี้ดูนะคะดีมากชอบและอีกตัวหนึ่งที่จริงก็ชอบนะคะก็คือ blush ของ Mamongเบอร์ 1 Pinky Promise อันนี้ก็จะเป็นชมพูน่ารักนะคะปัดแล้วดูเป็นธรรมชาติ blush ของ Mamong จะมีความแบบ glow นิดนึงถ้าเป็นพวกนี้เขาก็คือจะเป็นสีแมตต์แต่ว่าอันนี้ปัดแล้วก็จะทำให้แบบผิวดู glow หน่อยจึงจะปัดเป็นตัวคลินิกก่อนนะคะเพราะว่าอันนี้มันปัดแล้วแบบเหมือนเป็นเบสสำหรับ blush ได้แล้วจริงไปล้างแป้งมาแล้วจริงเผลอทำหัวมันกระจุยนิดนึงอะเดี๋ยวค่อยแบบเอาไปใส่ที่มันเป็นตะข่ายสีอันนี้มันค่อนข้างจะอ่อนๆนะคะปัดแล้วแบบดูเป็นธรรมชาติเนี่ยเห็นป่ะพอจริงปัดแล้วบางทีมันก็เผลอไปโดนที่เป็นรอยมันก็จะมีรอยขึ้นมาเดี๋ยวจริงก็จะใช้สปาคอนซีลเลอร์กดไปอีกทีนึงและจริงก็จะใช้เป็น MAC Glow Play Blush นะคะอันนี้ก็เป็นอีกอันที่ช่างแต่งหน้าเกาหลีใช้กันเยอะมากจริงจะใช้กับนิ้วให้ดูนี่นะคะเมคอัพสีแบบนัวมากแก้มก็แบบดูแบบเฮลตี้มาถึงลิปนะคะลิปเนี่ยจริงมีเยอะมากแต่คิดว่าอาจจะทำเป็นคลิปแยกให้เพิ่มเพราะว่ามันมีหลายสีที่ชอบจะมีอยู่5 แบรนด์นะคะเริ่มจากอันแรกที่ชอบที่สุดเลยก็คือ MAC Powder Kiss Liquid Lip Color นะคะอันนี้คือสวยมากนัวมากมันเป็นแบบฟุ้งๆแล้วก็จริงๆเขามีหลายสีนะคะแต่ว่าสีที่จริงเลือกมาก็จะมีเบอร์998 Sorry Not Sorry แล้วก็เบอร์989นะคะ Move It Over แล้วก็ลิปอีกแบรนด์ที่จริงแนะนำนะคะอันนี้จริงไม่แน่ใจว่าเคยแนะนำไปในไหนบ้างแต่จริงพูดบ่อยมากๆก็คือ S4 นะคะอันนี้คือรุ่นกุตู
รุ่นอะไรสักอย่างนี่แหละที่มันเป็นลิปเวลเวทเดี๋ยวจริงขึ้นไว้ให้สีที่แนะนำก็จะมีอันนี้เป็น Modest นะคะสีส้มและก็จะมีอันนี้ Serenade เป็นสีชมพูซึ่งลิป2อันนี้ที่มันเป็นแบบเนื้อนุ่มๆหรือว่าดูละมุนละมุนเนี่ยมันก็ติดแมสนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่พวกลิปทินหรือว่าลิปที่มันเป็นสเตนสำหรับแบบไม่ติดแมสก็ถ้าใครต้องการลิปที่ไม่ติดแมสอันนี้ไม่ตอบโจทย์เพราะว่าถ้าต้องการเป็นลิปที่ไม่ติดแมสก็จะมีเหล่านี้นะคะจริงจะแนะนำอันนี้ก่อนเพราะว่าจริงใช้บ่อยมากก็คือ Maybelline Super Stay Matte Ink นะคะเขามีสีเยอะมากๆแต่ว่าสีที่จริงยกมาก็คือเบอร์300อันนี้ก็ใช้บ่อยมากคือมันไม่ติดแมสจุกไม่หลุดแล้วก็ติดทนมากจริงๆวิธีทาตัวนี้เนี่ยคือบางคนทาแล้วก็บอกว่ามันแห้งไปก็คือให้เตรียมแบบว่าทาลิปมันให้ปากชุ่มชื้นก่อนแล้วก่อนทาลิปอันนี้ก็ซับออกด้วยทิชชู่นะคะแล้วเวลาทาก็คือทาไปแบบบางๆเอานิ้วเกลี่ยก่อนถ้าต้องการเพิ่มสีให้มันเข้มขึ้นก็ค่อยเติมอีกทีนึงที่สำคัญคือทาเสร็จปุ๊บก็รอให้เขาเซ็ตตัวแป๊บนึงนะคะแล้วมันจะติดทนทั้งวันเลยตัวนี้คือมันจะติดทนมากๆฉะนั้นเวลาล้างออกก็แนะนำให้ใช้ตัว Lip Remover ของ Maybelline นะคะที่เป็น Eyes and Lip บางคนจะบอกว่าไม่เห็นติดทนเลยจริงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาไม่ติดทนเพราะว่าจริงๆมันแบบติดแน่นมากเลยนะนอกจากเราจะไปกินของมันๆเพราะว่าการที่ลิปแมตอะไรอย่างนี้มันเจออะไรที่มันเป็นเหมือนน้ำมันอ่ะมันก็อาจจะไปทำให้สีมันหลุดได้แต่นอกเหนือจากนั้นคือไม่ติดแมสสีชัดถอดแมสออกมาปากก็ยังสวยแต่ถ้าใครไม่ชอบการใช้ลิควิดลิปที่เป็นเนื้อแมตอะไรอย่างนี้ก็ใช้เป็นทินนะคะซึ่งทินที่จริงใช้บ่อยสุดก็จะมี For You Too อันนี้จะเป็นรุ่น Water Tint มีเบอร์ W34 แล้วก็ W39 โทนชมพูกับส้มแล้วก็อีกอันนึงก็คือลิปของ Etude นะคะทินอันนี้จริงยกมาเป็นเบอร์ RD 302ถ้าให้เปรียบเทียบคือลิปของ Etude สีจะสเตนนานกว่านะคะแล้วก็มันจะเป็นสเตนออกชมพูหน่อยก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนถ้าอยากทาของ For You Too ให้มันติดทนจริงๆก็คือทาไปรอบนึงรอให้มันเซ็ตตัวนิดนึงแล้วก็เมมเอาทิชชู่ออกแล้วก็ทาอีกรอบนึงนะคะทาให้มันเป็นแบบ 2-3 เลเยอร์มันก็จะติดทนมากๆสำหรับวันนี้จริงจะทา Etude ข้างในตรงนี้ก่อนแล้วก็ทาสี Sorry Not Sorry ของ MACเพราะว่าปากบางคนอย่างเงี้ยคือสีมันไม่ค่อยติดข้างในฉะนั้นจริงก็จะทาเป็นทินให้มันมีเบสเป็นสีชมพูสีแดงข้างในก่อนแบบนี้นะคะแล้วก็จะทา powder kiss เลยนี่นะคะคือเข้าใจความแบบว่าละมุนโดยไม่ต้องพยายามมันแบบทาแล้วก็ละมุนเลยเราไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมากมายเนื้อก็นุ่มมากเป็นลิปที่ทาแล้วรู้สึกสวยอะคือมันสวยมากแต่ว่าถ้าใครต้องการสีแนวนี้แล้วก็เป็นลิปที่ไม่ติดแมสเนี่ยจะแนะนำเป็น Super Stay Matte Ink นะอันนี้เป็นเบอร์300แล้วก็อันนี้เป็นเบอร์350นี่สีใกล้เคียงกันมากๆแต่ว่าไม่ติดแมสมาถึงไฮไลท์เนี่ยไฮไลท์หลังๆจริงไม่ได้ใช้บ่อยมากแต่ว่าที่ใช้เยอะหน่อยก็จะมี Bobbi Brown อันนี้นะคะเป็นมินิอันนี้เป็นไซส์มินินะคะแต่ว่ามันคือสี Pink Glow ทุกคนมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก็คือกล้องพังเมื่อกี้กล้องใหญ่จริงอยู่ๆก็มีเออร์เลอร์ขึ้นแล้วก็ใช้ไม่ได้อันนี้เลยต้องเปลี่ยนกล้องนะคะจริงก็ยังช็อกอยู่แต่ว่าเดี๋ยวเราจะรีบถ่ายให้เสร็จอันนี้จริงจะใช้ตัวไฮไลท์ Bobbi Brown กับบลัชของโทบิน่านี่นะคะมันก็จะเป็นโกลว์สวยมากจะกระจายแสงแบบสวยมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็สวยและถ้าถามว่าแล้ว Hourglass ตัว Ghost Palette ล่ะอันนี้คือก็ยังชอบเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ว่าปีที่แล้วจริงพูดเยอะแล้วจริงก็เลยแบบเขินๆหน่อยที่จะพูดแต่มันก็ยังดีเหมือนเดิมนะคะจริงใช้เยอะมากใช้บ่อยมากแต่มันไม่ลดลงเลยสุดท้ายจะฉีด setting spray นะคะจริงก็ยังชอบ MAC Fix Plus เหมือนเดิมอันนี้จะเป็นรุ่นอะไรนะรุ่นที่มันเป็นแบบสีๆแล้วก็มีกลิ่นอะไรเงี้ยมันจะเป็นไซส์พกพาแต่ว่าจริงๆอะ Fix Plus เขามีหลายรุ่นมากๆก็สามารถไปลองเลือกได้ที่จริงชอบเพราะว่าตัวเนี้ยมันไม่ใช่แค่แบบเซตเมคอัพมันเหมือนเป็นการแบบทำให้เมคอัพมันแนบไปกับผิวอะแบบรองพื้นแป้งมันจะเหมือนละลายเข้าไปด้วยกันมันจะทำให้เมคอัพสวยแล้วก็ติดทนนานแล้วก็รู้สึกสดชื่นด้วยมันตรงตามชื่อมันอะคือมันช่วยฟิกซ์เมคอัพเราจริงต้องขอโทษด้วยถ้าแบบคุณภาพภาพมันอาจจะไม่ได้นัวไม่ได้ละมุนไม่ได้สวยเท่าอันแรกแต่แบบอยู่กล้องใหญ่พังทั้งที่ใช้มาเป็นปีไม่เคยมีปัญหาเลย
โอเคแล้วนี่ก็เป็น favorite makeup ของจริงนะคะยังไงก็หวังว่าจะแบบว่าจุใจอิ่มหนำสำราญกันนะคะเพราะว่าจริงแบบเลือกมาให้เยอะมากคลิปนี้เอาจริงมันถ่ายยากกว่า favorite skincare เพราะว่าจริงมีหลายไอเทมมากๆอันนี้ก็พยายามแบบ narrow down พยายามเลือกแต่อันที่ชอบมาให้แล้วยังไงก็หวังว่าถ้าไปซื้อตามกันแล้วลองใช้แล้วก็จะชอบกันนะคะและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันด้วยถ้าใครมีไอเทมเมคอัพอันไหนแนะนำจริงก็สามารถบอกมาได้เลยนะคะพิมพ์คอมเมนต์ป้ายยาจริงมาได้เต็มที่เลยจริงก็อยากลองไอเทมใหม่ๆเหมือนกันก็ถ้าใครยังไม่ได้ดู favorite skincare จริงเดี๋ยวจริงใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะอันนั้นก็คือป้ายยาแบบเยอะมากจริงแล้วก็ใช้ดีมากก็ไว้ถ้าจริงเจอไอเทมไหนที่จริงใช้แล้วชอบอีกก็เดี๋ยวจะมาแนะนำนะคะถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe ที่ channel ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยแล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย